บทที่2เรื่องของนายช่างและหญิงนักปรับปรุงสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนบ่นเรื่องผู้ชายก็คือผู้ชายไม่เคยฟังเธอพูดจนจบเขาฟังเฉพาะตรงที่เป็นปัญหาและบอกทางแก้ให้เธอทันทีแล้วก็ต้องมานั่งแปลกใจว่าทำไมผู้หญิงจึงไม่ชอบวิธีแก้ของเขาเท่าไรนักไม่ว่าเธอจะพยายามบอกกี่ครั้งก็ตามว่าเธอไม่อยากรู้วิธีแก้แต่อยากให้เขาแสดงความเห็นใจเท่านั้นแต่ผู้ชายก็ยังไม่เข้าใจและคิดว่าผู้หญิงอยากรู้วิธีแก้ปัญหาทุกทีสิ่งที่ผู้ชายทุกคนบ่นเรื่องผู้หญิงก็คือผู้หญิงชอบวุ่นวายกับชีวิตเขาเมื่อผู้หญิงรักผู้ชายเธอคิดว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำให้ผู้ชายดีขึ้นโดยพยายามปรับปรุงสิ่งที่เขาทำอยู่เธอแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา1 ชุดเรียกว่าคณะกรรมการพัฒนาและปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นโดยพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายเป็นอันดับแรกไม่ว่าเขาจะยอมทำหรือไม่ก็ตามเธอก็เฝ้ารอโอกาสที่จะช่วยเขาหรือบอกให้เขารู้ว่าจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรผู้หญิงต้องการดูแลผู้ชายขณะที่ผู้ชายรู้สึกว่ากำลังถูกผู้หญิงคุกคามเขาอยากให้เธอยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นอยู่มากกว่าถ้าอยากรู้ว่าทำไมผู้ชายจึงอยากเป็นนายช่างส่วนผู้หญิงชอบเป็นนักปรับปรุงเราต้องย้อนเวลากลับไปในอดีตสมัยที่ผู้ชายยังอาศัยอยู่บนดาวอังคารและผู้หญิงอาศัยอยู่บนดาวศุกร์ก่อนที่ทั้งสองจะอพยพมาอยู่บนโลกร่วมกันและลืมว่าตัวเองมาจากดาวคนละดวงจะทำให้เข้าใจความรู้สึกลึกๆของผู้ชายและผู้หญิงได้ดียิ่งขึ้นชีวิตบนดาวอังคารบนดาวอังคารคนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับอำนาจการแข่งขันประสิทธิภาพและความสำเร็จพวกเขาทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองและหาทางเพิ่มอำนาจและทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาความสำเร็จคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุขพวกเขาจะรู้สึกมีคุณค่าเมื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างบนดาวอังคารสะท้อนให้เห็นคุณค่าเหล่านี้แม้กระทั่งเสื้อผ้าก็ออกแบบมาเพื่อสะท้อนให้เห็นความสามารถและยศถาบรรดาศักดิ์ตำรวจทหารนักธุรกิจนักวิทยาศาสตร์คนขับรถแท็กซี่ช่างเทคนิคและพ่อครัวคนเหล่านี้ล้วนแต่สวมเครื่องแบบหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องใส่หมวกเพื่อแสดงให้เห็นถึงเกียรติยศและอำนาจผู้ชายไม่อ่านนิตยสารอย่างเช่น Psychology Today หรือ People แต่สนใจเรื่องท้าทายอย่างเช่นการตกปลาหรือแข่งรถมากกว่าสนใจฟังข่าวพยากรณ์อากาศและผลกีฬาแต่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเกี่ยวกับนิยายรักหรือหนังสือแนวพัฒนาตนเองมากเท่าไหร่นักแม้ว่าจะอยู่บนโลกแล้วพวกเขาก็ยังสนใจสิ่งที่เป็นวัตถุและสิ่งที่จับต้องได้มากกว่าความเป็นไปและความรู้สึกของคนอื่นขณะที่ผู้หญิงสนใจเรื่องราวที่โรแมนติกและเรื่องชวนฝันผู้ชายจะสนใจรถยนต์ที่มีกำลังแรงสูงมากๆสนใจคอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้เร็วกว่าเดิมอุปกรณ์ที่มีลูกเล่นแปลกๆและสิ่งที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆผู้ชายหมกมุ่นอยู่กับสิ่งของที่สะท้อนให้เห็นถึงอำนาจความสำเร็จและการทำงานให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้การทำงานให้บรรลุเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวอังคารเพราะเป็นทางเดียวที่เขาจะพิสูจน์ว่าตัวเองยังมีความสามารถอยู่และสิ่งที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดได้ก็คือทำด้วยตัวเองชาวอังคารมีความสุขมากถ้าทำงานสำเร็จชาวอังคารชอบเผด็จการเพ
ราะแสดงให้เห็นถึงประสิทธิผลพลังอำนาจและความสามารถในการแข่งขันกับผู้อื่นถ้าผู้หญิงเข้าใจนิสัยแบบนี้ของชาวอังคารได้ดีแล้วเธอจะรู้ว่าการที่เธอแนะนำเขาโดยที่เขาไม่ได้ขอร้องก่อนนั้นเท่ากับเธอกำลังบอกว่าเขาไร้ความสามารถนั่นเองซึ่งถือเป็นการดูถูกผู้ชายอย่างร้ายแรงมากที่สุดผู้ชายส่วนมากไวกับเรื่องอย่างนี้มากที่สุดเนื่องจากผู้ชายชอบแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองชาวอังคารจึงแทบไม่ค่อยพูดถึงปัญหาของตัวเองมากนักจนกว่าจะคิดได้ว่าแก้ไม่ได้แล้วจึงค่อยมองหาคนอื่นเหตุผลก็เพราะถ้าแก้ไขได้เองจะไปรบกวนคนอื่นทำไมเขาเก็บปัญหาของเขาไว้กับตัวจนกว่าจะหาทางออกไม่ได้การขอความช่วยเหลือขณะที่ยังมองเห็นทางแก้ไขด้วยตนเองถือเป็นการแสดงความอ่อนแออย่างหนึ่งอย่างไรก็ดีถ้าต้องการความช่วยเหลือจริงๆเขาก็มีทางออกเหมือนกันเขาจะเล่าปัญหาของเขากับบางคนที่เขาศรัทธาบนดาวอังคารนั้นการเล่าปัญหาให้ผู้อื่นฟังถือเป็นการเชื้อเชิญให้เพื่อขอรับคำแนะนำและเป็นสิ่งที่ชาวอังคารรู้สึกภูมิใจที่ได้รับเกียรติอันนี้เขาจะเล่นบทนายช่างโดยฟังสักครู่แล้วบอกวิธีแก้ทันทีธรรมชาติข้อนี้ของชาวอังคารคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายมักเสนอวิธีแก้ปัญหาออกมาทันทีที่ผู้หญิงพูดถึงปัญหาแต่เมื่อผู้หญิงรู้สึกไม่พอใจและต้องการพูดถึงปัญหาที่เธอพบในวันนี้ผู้ชายส่วนใหญ่ตีความหมายผิดคิดว่าเธอกำลังขอคำแนะนำเขาจึงเล่นบทนายช่างและบอกวิธีแก้ปัญหาทันทีเพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่เขาจะช่วยเหลือเธอได้ผู้ชายอยากให้เธอรู้สึกดีขึ้นด้วยการช่วยแก้ปัญหาให้เธอเขาอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์กับเธอเขารู้สึกว่าตัวเองมีค่าเมื่อใช้ความสามารถช่วยเธอได้แต่เมื่อผู้หญิงยังรู้สึกไม่พอใจอีกหลังจากที่เขาบอกวิธีแก้ปัญหาให้เธอแล้วเขาก็รู้สึกไม่พอใจเธอเช่นกันเพราะการที่เธอไม่ยอมรับทางแก้ปัญหาของเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเป็นคนไร้ความสามารถเขาไม่เคยรู้เลยว่าถ้าต้องการช่วยเธอจริงๆแล้วขอเพียงแค่นั่งฟังเธอด้วยความเห็นอกเห็นใจเท่านั้นก็พอเขาไม่รู้ว่าการที่ชาวศุกร์พูดถึงปัญหาของตัวเองนั้นไม่ใช่การเชื้อเชิญให้ใครมาเสนอทางแก้ไขให้ชีวิตบนดาวศุกร์ชาวศุกร์มีค่านิยมที่แตกต่างออกไปพวกเธอให้ความสำคัญกับความรักการพูดจาความสวยงามและความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันพวกเธอใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการเอาใจใส่และดูแลซึ่งกันและกันความรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขนาดไหนขึ้นอยู่กับความรู้สึกและรูปแบบของความสัมพันธ์ว่าเป็นอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างบนดาวศุกร์สะท้อนให้เห็นค่านิยมข้อนี้แทนที่จะคิดถึงเรื่องสร้างทางด่วนและอาคารสูงๆชาวศุกร์กลับให้ความสำคัญเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นสุขการอยู่ร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวและความรักใคร่กลมเกลียวกันมากกว่าความสัมพันธ์มีค่ามากกว่างานหรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโดยสรุปแล้ววิถีชีวิตของชาวศุกร์นั้นตรงกันข้ามกับวิถีชีวิตบนดาวอังคารผู้หญิงไม่ชอบใส่เครื่องแบบเหมือนกับผู้ชายที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในทางตรงกันข้ามพวกเธอชอบเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆตามความรู้สึกและอารมณ์ที่เปลี่ยนไปในแต่ละวันเธอให้ความสำคัญกับการแต่งตัวตามอารมณ์มากที่สุดพวกเธออาจจะเปลี่ยนได้หลายๆชุดใน1 วันตามอารมณ์ที่เปลี่ยนไปผู้หญิงเห็นว่าการพูดสำคัญเป็นอันดับแรก
การพบปะพูดคุยสำคัญกว่าการทำงานให้ประสบความสำเร็จเสียอีกยิ่งมีโอกาสพูดมากเท่าไหร่เธอยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นชาวอังคารไม่เข้าใจนิสัยแบบนี้ความรู้สึกที่ได้รับจากการพบปะพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดของผู้หญิงนั้นก็คล้ายกับความรู้สึกที่ผู้ชายได้ตอบรับที่ชนะอะไรสักอย่างเช่นทำงานได้ดีหรือแก้ปัญหาได้นั่นเองผู้หญิงส่วนใหญ่สนใจเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าความสำเร็จพวกเธอสนใจเรื่องความหวังดีความรักและการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันผู้ชาย2 คนไปรับประทานอาหารเพื่อพูดคุยเรื่องธุรกิจเพราะพวกเขามีปัญหาต้องแก้ไขหรือไปภัตตาคารเพื่อหาอาหารดีๆจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อกับข้าวไม่ต้องเข้าครัวไม่ต้องล้างจานแต่สำหรับผู้หญิงแล้วการไปภัตตาคารคือหนทางหนึ่งที่จะไปกระชับความเป็นมิตรเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเรื่องที่พูดคุยกันบนโต๊ะอาหารของผู้หญิงนั้นมีทั้งเรื่องไกลตัวและเรื่องใกล้ตัวคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นระหว่างคนไข้และจิตแพทย์บนดาวศุกร์ทุกคนเรียนวิชาจิตวิทยาและอย่างน้อยก็จบปริญญาโทด้านการให้คำปรึกษาพวกเขาสนใจเรื่องการพัฒนาตนเองพัฒนาจิตใจและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตสุขภาพและการเจริญเติบโตบนดาวศุกร์เต็มไปด้วยสวนสาธารณะสวนผลไม้ห้างสรรพสินค้าและภัตตาคารชาวศุกร์มีความเฉลียวฉลาดมากพวกเธอพัฒนาความสามารถนี้นานนับศตวรรษไปกับการสนใจความต้องการของคนอื่นพวกเธอรู้สึกภูมิใจตัวเองเมื่อสามารถเอาใจใส่และดูแลความรู้สึกของคนอื่นได้วิธีแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ก็คือช่วยเหลือและดูแลคนอื่นก่อนที่เขาหรือเธอจะร้องขอเนื่องจากการพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับชาวศุกร์การเสนอความช่วยเหลือจึงไม่ถือเป็นการคุกคามและการร้องขอความช่วยเหลือไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอแต่สำหรับชาวอังคารแล้วถือเป็นการคุกคามอย่างหนึ่งเมื่อใดที่ผู้หญิงเสนอให้ความช่วยเหลือกับเขามันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถชาวศุกร์ไม่คิดเหมือนกับชาวอังคารพวกเธอคิดว่าการที่มีใครเสนอตัวช่วยเหลือเธอทำให้เธอรู้สึกว่ามีคนรักและน่าภูมิใจและทำให้เธอมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเป็นผู้ชายเขาอาจทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าอ่อนแอและไม่น่ารักบนดาวศุกร์การให้คำแนะนำและข้อเสนอต่างๆถือเป็นการแสดงความเอาใจใส่ชาวศุกร์เชื่อว่างานทุกอย่างย่อมมีทางปรับให้ดีขึ้นได้ตามธรรมชาติของพวกเธอต้องการปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นเมื่อผู้หญิงสนใจใครพวกเธอจะบอกให้รู้ว่าควรปรับปรุงสิ่งไหนได้บ้างและแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไรพวกเธอเห็นว่าการเสนอคำแนะนำและการวิพากษ์วิจารณ์ในทางสร้างสรรค์เป็นการแสดงออกของความรักอย่างหนึ่งแต่ชาวอังคารไม่คิดเหมือนกันพวกเขาชอบแก้ปัญหาถ้าอะไรยังใช้งานได้อยู่คำขวัญก็คืออย่าไปยุ่งธรรมชาติของชาวอังคารก็คือปล่อยให้มันทำงานต่อไปถ้าไม่เสียอย่าไปเสียเวลาซ่อมดังนั้นเมื่อผู้หญิงพยายามปรับปรุงผู้ชายจึงทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาบกพร่องแสดงว่าเขาเป็นคนใช้ไม่ได้เธอไม่ได้ตระหนักเลยว่าความพยายามช่วยเหลือของเธอทำให้เขารู้สึกเสียหน้าเธอคิดเพียงแต่ว่าการทำเช่นนี้ช่วยให้เขาดีขึ้นเลิกแนะนำเสียทีได้ไหมเนื่องจากผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่รู้ถึงธรรมชาติข้อนี้ของผู้ชายเธอจึงทำร้ายความรู้สึกและดูถูกคนที่เธอรักมากที่สุดโดยไม่รู้ตัวอย่างเช่น
ขณะที่ทอมและแมรี่ขับรถจะไปงานเลี้ยงทอมเป็นคนขับรถหลังจากที่ขับวกไปเวียนมากว่า20 นาทีแมรี่เห็นว่าทอมขับรถหลงทางเธอจึงแนะนำว่าเขาน่าจะถามทางจากคนข้างทางแต่ทอมกลับเงียบเฉยและไม่ยอมพูดอะไรออกมาเลยแม้ว่าในที่สุดเขาจะมาถึงงานเลี้ยงได้แต่ความตึงเครียดตอนขับรถยังไม่จางหายไปแมรี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงไม่พอใจกับเรื่องแค่นี้สำหรับเธอแล้วเธอกำลังแสดงให้เห็นว่าฉันเป็นห่วงคุณแต่สำหรับเขารู้สึกว่ากำลังได้รับการดูถูกสิ่งที่เขาได้ยินก็คือฉันไม่เชื่อว่าคุณรู้ทางไปงานคุณไม่มีปัญญาไปถูกหรอกเนื่องจากแมรี่ไม่รู้ว่าผู้ชายคิดอย่างไรแมรี่ไม่รู้หรอกว่าการทำงานด้วยตัวเองสำคัญมากกับทอมขนาดไหนการขอความช่วยเหลือถือเป็นการเสียหน้าที่ร้ายแรงที่สุดก็อย่างที่เรารู้กันแล้วผู้ชายไม่มีวันยื่นความช่วยเหลือให้ใครจนกว่าจะถูกขอร้องผู้ชายจะปล่อยให้คนที่กำลังมีปัญหาได้แก้ปัญหาด้วยตัวเองเสียก่อนแมรี่ไม่เคยรู้เลยว่าขณะที่ทอมหลงทางอยู่นั้นการนั่งอยู่เฉยๆโดยไม่พูดอะไรออกมาของเธอคือการแสดงความรักที่ดีที่สุดแล้วการกระทำเช่นนี้ถือเป็นของขวัญเทียบเท่ากับตอนที่เขาซื้อดอกไม้สวยๆสักช่อหรือเขียนจดหมายรักสักฉบับให้เธอเลยทีเดียวเมื่อแมรี่รู้จากความแตกต่างระหว่างชาวอังคารและชาวศุกร์ในข้อนี้ครั้งต่อไปที่เขาขับรถหลงทางแทนที่จะช่วยเหลือเธอยับยั้งตัวเองโดยไม่พูดอะไรออกมาหายใจเข้าลึกๆและพยายามเชื่อใจว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ทอมรู้สึกซาบซึ้งมากกับความไว้วางใจและความเชื่อใจที่เธอมีให้กับเขาเมื่อใดก็ตามที่ผู้หญิงให้คำแนะนำหรือพยายามช่วยเหลือผู้ชายเธอไม่เคยคิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้กับเขาแม้ว่าเธอทำไปด้วยความหวังดีก็ตามแต่คำแนะนำก็ยังถือเป็นการดูถูกและทำร้ายความรู้สึกของฝ่ายชายการไม่ยอมทำตามอาจจะรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเด็กที่ถูกลงโทษหรือจากประสบการณ์ที่เห็นพ่อของเขาถูกแม่ของเขาตำหนิสำหรับผู้ชายแล้วการพิสูจน์ว่าตนเองทำได้สำเร็จถือเป็นเรื่องสำคัญมากแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นขับรถไปร้านอาหารหรือไปงานเลี้ยงดูเหมือนเขาสนใจเรื่องเล็กน้อยมากกว่าเรื่องใหญ่เสียอีกผู้ชายจะมีความคิดอย่างนี้ถ้างานง่ายๆอย่างขับรถไปงานเลี้ยงแค่นี้เธอยังไม่ไว้วางใจผมแล้วเธอจะไว้วางใจให้ผมทำงานใหญ่ได้อย่างไรเหมือนกับต้นตระกูลของชาวอังคารผู้ชายรู้สึกภูมิใจที่เป็นผู้เชี่ยวชาญยิ่งเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวกับการซ่อมแซมเครื่องยนต์กลไกการเดินทางหรือแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงก็ยิ่งดีสิ่งที่เขาต้องการคือความมั่นใจว่าเขาทำได้ไม่ใช่คำแนะนำหรือคำวิจารณ์เรียนรู้ที่จะฟังในทำนองเดียวกันถ้าผู้ชายไม่รู้ว่าผู้หญิงคิดอย่างไรเขาก็ทำเรื่องเลวร้ายได้เช่นกันถ้าเขาพยายามหาทางแก้ไขให้ผู้หญิงผู้ชายต้องรู้ว่าผู้หญิงพูดถึงปัญหาเพื่อต้องการใกล้ชิดและไม่จำเป็นต้องได้รับคำตอบเสมอไปหลายครั้งที่ผู้หญิงเพียงต้องการระบายความรู้สึกให้ฟังเท่านั้นแต่ผู้ชายกลับคิดว่าเธอต้องการความช่วยเหลือตัวอย่างเช่นเมื่อแมรี่กลับถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้าเธออยากระบายความรู้สึกออกมาแมรี่วันนี้ทำงานหนักจังฉันยุ่งทั้งวันทอมยุ่งนักก็ลาออกเสียสิทำไมต้องทนทำงานหนักขนาดนั้นลองหางานอะไรสักอย่าง
ที่อยากทำสิแมรี่แต่ฉันชอบงานที่ทำอยู่เพียงแต่ไม่ชอบที่เจ้านายอยากได้อะไรก็ต้องได้เท่านั้นทอมอย่าไปฟังสิทำเท่าที่คุณอยากทำก็พอแมรี่ฉันก็ทำอยู่แล้วนี่นาตายจริงฉันลืมโทรหาคุณป้าเสียสนิทเลยทอมไม่เป็นไรคุณป้าคงเข้าใจคุณแมรี่คุณรู้ไหมว่าคุณป้าต้องการอะไรเธอต้องการฉันทอมคิดมากไปหรือเปล่าคงเป็นเรื่องนี้เองที่ทำให้คุณดูไม่มีความสุขแมรี่ไม่จริงหรอกฟังฉันหน่อยได้ไหมทอมก็ผมกำลังฟังอยู่นี่ไงแมรี่ฉันไม่น่าเล่าให้คุณฟังเลยเมื่อพูดจบแมรี่ก็ยิ่งเซ็งหนักขึ้นไปอีกเธอกลับมาบ้านก็เพื่อต้องการความสบายใจส่วนทอมก็รู้สึกเบื่อและไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรเขาอยากช่วยเธอแต่ดูเหมือนวิธีของเขาจะใช้ไม่ได้ผลเมื่อทอมไม่เข้าใจวิถีชีวิตบนดาวศุกร์เขาจึงไม่รู้ว่าการรับฟังเรื่องของเธอเฉยๆสำคัญกับเธอมากขนาดไหนจึงทำให้เหตุการณ์เลวร้ายหนักขึ้นไปอีกคุณจะเห็นได้ว่าชาวศุกร์ไม่เคยพูดแทรกขณะที่คนอื่นกำลังพูดการรับฟังคนอื่นด้วยความอดทนเห็นอกเห็นใจพยายามหาทางเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งถือเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่งที่ชาวศุกร์พึงจะมีให้ได้ทอมไม่เคยคิดมาก่อนว่าการฟังอย่างเห็นอกเห็นใจขณะที่แมรี่กำลังระบายความรู้สึกออกมาเป็นการช่วยเหลือเธอได้ดีที่สุดเมื่อทอมเข้าใจธรรมชาติของชาวศุกร์ในเรื่องนี้และรู้ว่าผู้หญิงต้องการระบายความรู้สึกขนาดไหนเขาค่อยๆเรียนรู้ที่จะเป็นฝ่ายฟังมากขึ้นเมื่อแมรี่กลับมาบ้านและต้องการระบายความรู้สึกออกมาการพูดคุยน่าจะเปลี่ยนไปเป็นดังนี้แมรี่วันนี้งานหนักจังฉันยุ่งทั้งวันทอมเขาไม่พูดอะไรหายใจเข้าลึกๆทำตัวสบายๆระบายลมหายใจออกมาและพูดว่าดูเหมือนคุณจะเหนื่อยมากแมรี่พวกเขาอยากได้โน่นได้นี่เต็มไปหมดฉันทำไม่ทันเลยทอมนิ่งเงียบสักครู่และพูดออกมาว่าแมรี่ตายจริงฉันลืมโทรหาคุณป้าเสียสนิทเลยทอมโธ่ไม่น่าลืมเลยแมรี่เธออยากพบฉันมากฉันรู้สึกไม่ดีเลยทอมน่ารักจังไหนเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิทอมกอดแมรี่ไว้ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายมากหลังจากนั้นเธอก็พูดว่าฉันชอบคุยกับคุณเพราะทำให้ฉันมีความสุขขอบคุณที่ยอมฟังตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากขึ้นไม่เพียงแต่แมรี่ที่รู้สึกดีคนเดียวทอมก็รู้สึกดีขึ้นด้วยเขาแปลกใจที่เห็นภรรยาของเขามีความสุขเมื่อเขาเรียนรู้ที่จะรับฟังเมื่อเข้าใจว่าแต่ละฝ่ายนั้นแตกต่างกันทำให้ทอมรู้วิธีฟังโดยไม่ต้องพูดแทรกขณะที่แมรี่เรียนรู้วิธีปล่อยให้ทุกสิ่งดำเนินไปโดยไม่เสนอแนะหรือวิพากษ์วิจารณ์เขาสรุปความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคือ 1. ผู้ชายพยายามเปลี่ยนความรู้สึกของผู้หญิงขณะที่ผู้หญิงไม่พอใจกับการชอบเสนอทางแก้ไขที่เธอไม่ต้องการรู้ของผู้ชาย 2. ผู้หญิงพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ชายเมื่อเขาทำผิดพลาดโดยทำตัวเป็นกรรมการปรับปรุงบ้านและให้คำแนะนำที่เขารับไม่ได้จะป้องกันเรื่องนายช่างและหญิงนักปรับปรุงอย่างไรการชี้ให้เห็นความเข้าใจผิดใหญ่ๆ2 ข้อนี้ผมไม่ได้หมายความว่านิสัยชอบแก้ปัญหาของผู้ชายเป็นสิ่งไม่ดีหรือนิสัยชอบเป็นนักปรับปรุงของผู้หญิงเป็นสิ่งไม่ดีเพราะชาวอังคารและชาวศุกร์ยังมีข้อดีอื่นๆอีกมากมายปัญหาอยู่ที่เรื่องของจังหวะและเวลา
แนวทางการปฏิบัติเท่านั้นผู้หญิงยังสามารถอยู่ร่วมกับนายช่างได้เป็นอย่างดีตราบใดก็ตามที่เขาไม่ได้แสดงพฤติกรรมออกมาตอนที่เธอไม่พอใจผู้ชายต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าเมื่อผู้หญิงอารมณ์ไม่ดีและเริ่มพูดถึงปัญหาของเธอมันไม่ใช่เวลาที่จะเสนอทางแก้ปัญหาให้เธอต้องการระบายให้ใครสักคนฟังเท่านั้นถ้าอดทนฟังเธอได้แล้วเธอจะค่อยๆรู้สึกดีขึ้นเองเธอไม่ต้องการให้ใครมาบอกทางแก้ปัญหาฝ่ายชายยังสามารถอยู่ร่วมกับหญิงนักปรับปรุงได้เป็นอย่างดีตราบใดก็ตามที่เขาขอคำแนะนำจากเธอก่อนผู้หญิงต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าการกล่าวโทษหรือให้คำแนะนำขณะที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดจะทำให้เขายิ่งแย่หนักเข้าไปอีกเขาต้องการความยอมรับมากกว่าคำแนะนำเมื่อผู้ชายรู้สึกตัวว่าผู้หญิงไม่อยากปรับปรุงตัวเขาจะเป็นฝ่ายถามด้วยตัวเองถ้าเรายอมรับความแตกต่างได้จะทำให้เรายอมรับความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าการที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เห็นด้วยกับเราอาจเป็นเพราะเราทำผิดจังหวะก็ได้เรามาลองดูให้ละเอียดกันดีกว่าเมื่อผู้หญิงไม่ชอบวิธีแก้ปัญหาของผู้ชายเมื่อผู้หญิงแสดงความรังเกียจสิ่งที่ผู้ชายพูดออกมาจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถและรู้สึกว่าไม่ได้รับการไว้วางใจเขาจึงไม่ค่อยสนใจฟังสิ่งที่เธอพูดแต่ถ้ารู้ว่าผู้หญิงมาจากดาวศุกร์อาจช่วยให้ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงได้ดียิ่งขึ้นทำไมเธอจึงไม่ยอมทำตามเขาและรู้ว่าควรจะเสนอทางแก้ปัญหาในช่วงที่เหมาะสมมากกว่านี้ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างคำพูดของผู้ชายที่พูดออกมาแล้วมักทำให้ผู้หญิงไม่ชอบและเป็นสาเหตุให้ผู้หญิงไม่ยอมรับคำตอบของเขา 1. คุณไม่น่ากังวลเกินไป 2. ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อย 3. ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย 4. เอาละผมเสียใจจะลืมมันเสียทีได้หรือยัง 5. ทำไมไม่ทำมันเสียตอนนี้เลย 6. แต่เราก็ได้พูดกันแล้วนี่นา 7. คุณไม่น่าคิดมากเลยผมไม่ได้ตั้งใจจะหมายความว่าอย่างนั้น 8. แล้วคุณพยายามที่จะพูดอะไร 9. คุณไม่น่ารู้สึกอย่างนั้นเลย 10. คุณพูดได้อย่างไรอาทิตย์ที่แล้วผมอยู่กับคุณทั้งวันทุกอย่างก็ดีนี่นา 11. ถูกต้องลืมมันไปเสียเถิด 12. เอาละผมจะเก็บกวาดหลังบ้านเองพอใจไหม 13. ผมเข้าใจแล้วนี่คุณต้องทำอย่างนี้ 14. นี่คุณเรื่องนี้น่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ 15. ถ้าคุณจะทำไปบ่นไปอย่างนี้ก็อย่าไปทำมันดีกว่า 16. คุณปล่อยให้เขาทำอย่างนี้กับคุณได้อย่างไรอย่าไปสนใจมัน 17. ถ้าไม่มีความสุขเราน่าจะแยกทางกันนะ 18. เอาละเชิญทำไปตามสบายเลย 19. ต่อไปนี้ผมจัดการเอง 20. แน่นอนที่สุดผมยังรักคุณนั่นเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งสิ้น 21. คุณเข้าประเด็นเสียทีได้ไหม 22. สิ่งที่เราต้องทำก็คือ 23. นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคำพูดทุกประโยคข้างต้นเกิดจากความพยายามอธิบายความรู้สึกไม่พอใจหรือเสนอทางแก้ไขปัญหาให้ฝ่ายหญิงอย่างทันทีทันใดเพื่อทำให้เหตุการณ์ดีขึ้นสิ่งแรกที่ผู้ชายจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ก็คือเลิกพูดประโยคเหล่านี้เสียแล้วฝึกการฟังโดยไม่ต้องเสนอความคิดเห็นใดๆออกมาซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด
เมื่อเข้าใจเรื่องนี้แล้วเขาจะรู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ได้รับคำปฏิเสธจากฝ่ายหญิงและจัดการเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นโดยไม่เก็บมาคิดเป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อฝึกการรับฟังได้แล้วเขาจะพบว่าเธอชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อผู้ชายไม่ยอมปรับปรุงตามที่ผู้หญิงบอกเมื่อผู้ชายไม่ยอมทำตามคำแนะนำจากฝ่ายหญิงจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เธอพยายามทำให้จึงไม่อยากที่จะทำอะไรให้เขาอีกต่อไปและเริ่มระแวงเขามากขึ้นถ้าเธอรู้ว่าผู้ชายมาจากดาวอังคารแล้วเธอจะจัดการกับปัญหานี้ได้ง่ายขึ้นและเข้าใจว่าทำไมผู้ชายจึงไม่ยอมรับคำแนะนำจากเธอต่อไปนี้เป็นตัวอย่างประโยคบางประโยคที่อาจสร้างความรำคาญได้โดยที่เธอไม่รู้ตัวขณะที่คุณอ่านประโยคเหล่านี้จงจำไว้อย่างหนึ่งว่าคำพูดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เมื่อรวมกันมากๆก็ทำให้ผู้ชายไม่พอใจได้เหมือนกันบางประโยคซ่อนคำตำหนิและคำแนะนำไว้ภายในอ่านแล้วลองคิดสิว่าทำไมเขาจึงรู้สึกว่าคุณทำตัววุ่นวายกับเขาประโยคที่1จะซื้ออีกทำไมคุณก็มีอยู่แล้ว 2. อย่าเพิ่งเก็บจานยังเปียกอยู่เลยถ้าแห้งแล้วมันจะมีคราบเหลืองๆเป็นจุด 3. ผมคุณเริ่มยาวแล้วนะ 4. มีที่จอดรถอยู่ตรงด้านโน้นอีกกลับรถเถอะ 5. คุณมัวอยู่กับเพื่อนๆคุณแล้วตัวฉันล่ะ 6. คุณทำงานหนักไปแล้วหาเวลาหยุดพักซะบ้าง 7. อย่าวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวก็หายหรอก 8. คุณน่าจะเรียกช่างประปาเขารู้ว่าควรจะทำอย่างไร 9. ทำไมเราต้องรอด้วยคุณไม่ได้จองโต๊ะไว้หรือ 10. คุณควรใช้เวลากับลูกๆมากกว่านี้พวกเขาคิดถึงคุณ 11. ห้องทำงานคุณรกจังฉันไม่เข้าใจเลยว่าคุณทำงานในนี้ได้อย่างไร 12. คุณลืมหยิบของกลับมาอีกแล้วคุณน่าจะใส่ไว้ในที่พิเศษสักแห่งที่คุณจำได้ 13. คุณขับรถเร็วจังลดความเร็วลงสักหน่อยเดี๋ยวโดนตำรวจจับนะ 14. คราวหน้าเราน่าจะอ่านบทวิจารณ์หนังเสียก่อนนะ 15. ฉันไม่รู้เลยว่าคุณกำลังอยู่ที่ไหนคุณน่าจะโทรบอกฉัน 16. ใครคนไหนที่ดื่มน้ำจากขวดในตู้เย็น 17. อยากกินด้วยมือสิเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างไม่ดีสำหรับเด็ก 18. มันทอดพวกนี้น้ำมันเยิ้มมันไม่ดีกับหัวใจของคุณนะ 19. คุณให้เวลากับตัวเองน้อยเกินไป 20. คุณควรจะเตือนฉันล่วงหน้าสักหน่อยฉันไม่มีทางทิ้งทุกอย่างแล้วออกไปทานข้าวกับคุณได้ 21. เสื้อของคุณไม่เข้ากับกางเกงเลย 22. บินโทรมาหา3 ครั้งแล้วเมื่อไหร่คุณจึงจะโทรกลับไปหาเขา 23. กล่องเครื่องมือของคุณรกจังฉันหาอะไรไม่เจอเลยคุณน่าจะจัดให้ดีกว่านี้เมื่อผู้หญิงไม่รู้ว่าจะร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ชายตรงๆหรือยอมรับความแตกต่างระหว่าง2 ฝ่ายได้อย่างไรแล้วทำให้เธอรู้สึกสิ้นหวังที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการฝึกแสดงความเชื่อใจในตัวเขาและไม่เสนอความคิดเห็นใดๆออกมาขณะที่เขากำลังประสบปัญหาอยู่นับเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดขั้นหนึ่งของการปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเมื่อเราเข้าใจอย่างชัดเจนว่าสาเหตุที่เขาไม่ยอมทำตามความต้องการของเธอเนื่องจากไม่ชอบแนวทางที่เธอใช้เธอก็จะเข้าใจและไม่เก็บมาคิดเป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อเวลาผ่านไปผู้หญิงจะพบว่าถ้าผู้ชายต้องการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเขาจะเป็นฝ่ายขอร้องเธอเองถ้าคุณเป็นผู้หญิง1 สัปดาห์นับจากนี้ไป
ลองงดให้คำแนะนำหรือคำวิจารณ์ใดๆกับผู้ชายของคุณดู คุณจะพบว่านอกจากเขาจะชอบคุณมากขึ้นแล้ว ยังสนใจความต้องการของคุณมากขึ้นตามไปด้วย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย1 สัปดาห์ต่อจากนี้ไป ลองฝึกเป็นฝ่ายรับฟังแทน เมื่อใดก็ตามที่เธอเริ่มเอ่ยปากออกมา ขอให้คุณตั้งใจฟังสิ่งที่เธอพูด กัดลิ้นตัวเองให้แน่น อย่าพูดอะไรออกมาเด็ดขาด แล้วคุณจะประหลาดใจที่พบว่า เธอชอบคุณมากกว่าเดิมเสียอีก